สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะรวบรวมการ์ตูนสกุชชี่ตัวการ์ตูนทั้งหมดที่ช่องทำเอาไว้นะคะให้น้องๆได้ชมกันนะคะว่าทางช่องได้ทำแบบไหนไปบ้างแล้วค่ะแล้วก็ด้านท้ายคลิปจะแปะเพลย์ลิสต์เอาไว้ให้ค่ะน้องๆสามารถคลิกไปได้ที่เพลย์ลิสต์เพื่อดูวิธีการทำตัวการ์ตูนแบบต่างๆได้เลยนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะคะสำหรับกำลังใจที่คอมเมนต์มาที่ไลค์มาที่แชร์มาขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็สำหรับรีเควสที่ขอมาก็จะทยอยทำให้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ